เกือบจะในเวลาเดียวกันกลางอากาศเหนือรถยกมีประกายสายฟ้าสีเขียวเปล่งแสงออกมาวูบหนึ่งหานลี่ก็ปรากฏตัวออกมาอย่างน่าประหลาดสะบัดแขนเสื้อคราหนึ่งโดยไม่พูดอะไรกระบี่เล็กสีทองหลายสิบเล่มก็ปรากฏออกมาแหวกว่ายราวกับมัจฉากลายเป็นลำแสงสีทองหลายสายพวยพุ่งออกไปราวกับหยาดฝนแล้วปกคลุมรถยกทั้งคันไว้ภายในทำลายนักพรตวัยกลางคนสีหน้าเปลี่ยนไปยกใหญ่พลันเปล่งเสียงร้องออกมาในทันทีก่อนที่จะใช้นิ้วชี้ไปที่กระจกแปดเหลี่ยมเพื่อควบคุมสมบัติชิ้นนี้ทันใดนั้นเสาแสงสีขาวดำสองสีต้นหนึ่งก็พุ่งออกมาจากกระจกขณะที่เปล่งแสงวูบวาบก็กลายเป็นเส้นไหมบางๆเส้นหนึ่งพุ่งตรงเข้าไปพันรอบลำแสงสีทองนั้นไว้ผลลัพธ์คือเมื่อทั้งสองสิ่งปะทะกันที่นอกแสงสีเขียวก็ส่งเสียงดังพึบพับต่อเนื่องไม่หยุดขณะที่กระบี่เล็กเปล่งแสงสีทองเส้นไหมสีทองทั้งหมดก็ถูกฟันขาดในทีเดียวราวกับถูกทำให้แห้งเหี่ยวนักพรตเห็นดังนี้ก็ตกตะลึงยกใหญ่ก่อนที่จะโต้ตอบกลับไปกระบี่บินก็พุ่งเข้าใส่กลุ่มแสงสีเขียวในชั่วพริบตาฉากแบบเดียวกันก็ปรากฏขึ้นอีกรอบเมื่อแสงสีเขียวเหล่านี้เพียงแค่ต้านทานลำแสงสีทองก็ถูกทะลุเป็นรูโพรงไปตามกันกลุ่มลำแสงสีทองก็พุ่งตรงเข้าไปหาทั้งสองคนคราวนี้ชาชราแซ่หลงและนักพรตต่างก็อกสั่นขวัญกระเจิงไปหมดทั้งสองคนเปล่งแสงออกมาพร้อมกันแล้วสละรถยกที่อยู่เบื้องล่างกลายเป็นรุ้งสีเขียวขาวสองสีพุ่งทะยานหนีไปเพียงชั่วพริบตาก็ห่างออกไป10 กว่าจั่งซึ่งพอที่จะหลบหลีกการสังหารของกระบี่เล็กสีทองได้ในขณะที่นักพรตวัยกลางกำลังพุ่งตัวอยู่ก็ใช้มือตบไปที่ถุงอสูรวิญญาณสักตัวหนึ่งที่อยู่ข้ามโปทำให้ภายในนั้นส่งเสียงเพรียกออกมาเบาๆวิหกวิญญาณสีขาวราวหิมะขนาดใหญ่6 กว่าตัวหนึ่งก็โบยบินออกมาจากปากถุงวิหกตัวนี้มีดวงตาสีมรกตจะงอยสีแดงเข้มและกรงเล็บสีดำทะมึนเมื่อนักพรตเห็นวิหกตัวนี้ปรากฏตัวออกมาก็รู้สึกโล่งใจขึ้นมาบ้างพลันเอามือคลำเข้าไปในแขนเสื้อคราหนึ่งก็มีแผ่นป้ายสีแดงฉานใบหนึ่งปรากฏในมือที่ด้านบนมีแสงสีแดงเปล่งประกายระยิบระยับสอดแทรกด้วยอักขระที่โถมทะลักออกมาอย่างหนาแน่นทว่ายังไม่ทันให้เขาได้ร่ายคาถาใส่แผ่นป้ายนี้เหนือศีรษะก็มีระลอกคลื่นปรากฏขึ้นมาในชั้นบรรยากาศหานลี่ก็ปรากฏตัวออกมาพร้อมกับประกายแสงสีเขียวที่เปล่งประกายวูบวาบเขามองไปยังนักพรตที่อยู่เบื้องล่างพลางส่งเสียงฮึดฮัดในจมูกขณะเดียวกันดวงตาทั้งสองก็ปล่อยลำแสงสีน้ำเงินสว่างพร่างนักพรตแซ่หวาตื่นตระหนกตกใจยกใหญ่คิดที่จะร่ายสมบัติที่อยู่ในมือทว่าทันใดนั้นก็รู้สึกเหมือนภายในจิตสัมผัสกำลังถูกวัตถุประหลาดแหลมคมแทงเข้าอย่างโหดเหี้ยมภายในชั่วพริบตาศีรษะก็รู้สึกเจ็บปวดทรมานราวกับศีรษะจะปลิออกทันใดนั้นในปากก็ส่งเสียงร้องโอดโอยอย่างน่าเวทนาออกมาทั้งหูและจมูกมีเส้นเลือดปรากฏออกมาเลือนลางแผ่นป้ายที่อยู่ในมือพลันสั่นระริกจนแทบจะหลุดร่วงลงมาหานลี่ลอบใช้โอกาสนี้ดีดนิ้วทั้ง5พร้อมกันเส้นไหมสีแดง5 สายก็พวยพุ่งออกมาอย่างฉับไวส่วนอีกมือหนึ่งกลับมีแสงสีเขียวเปล่งประกายวูบหนึ่งไม้บรรทัดไม้ด้ามหนึ่งก็ปรากฏออกมาและโบกใส่วิหกวิญญาณสีขาวหิมะตัวนั้นคราหนึ่งพ
ภายใต้แสงเพลิงสีแดงฉาน เส้นไหมสีแดงทั้งหลายก็ทะลุร่างของนักพรตวัยกลางคน จนไม่สามารถขยับร่างอาคมได้ จากนั้นด้ายเหล่านี้ก็พันรอบอีกรอบหนึ่ง แล้วกลายเป็นเชือกเพลิงเส้นหนา5 เส้น มัดร่างของนักพรตไว้อย่างหนาแน่น ในตอนนี้นักพรตที่กำลังอดทนต่อความเจ็บปวดทรมานในสมอง ก็ได้สติขึ้นมาชั่วคราว เมื่อเห็นสภาพที่ตนเองเป็นอยู่ในตอนนี้ ใบหน้าก็ซีดเผือดขึ้นมาในทันที ร่างกายไม่สามารถขยับเขยื้อนได้แม้แต่น้อย เขารีบใช้จิตสัมผัสเรียกวิหกวิญญาณอย่างลุลี้ลุลน คิดที่จะให้มันมาปกป้องตัวเอง แต่ก็ไม่มีการตอบสนองใดๆแม้แต่น้อย นักพรตแส่หวากระวนกระวายร้อนใจเป็นอย่างยิ่ง รีบชำเลืองมองไปด้านข้างครารอบหนึ่ง จึงได้พบว่าบนชั้นบรรยากาศเหนือวิหกวิญญาณไม่รู้ว่ามีดอกบัวแสงสีเงิน1 ดอก ปรากฏออกมาตั้งแต่เมื่อไหร่ บนดอกบัวแผ่แสงทรงกรด7 สีออกมาคลุมวิหกวิญญาณไว้เบื้องล่างทำให้ร่างของมันแข็งทื่ออยู่กลางอากาศราวกับถูกพันธนาการไว้อยู่ นักพรตตื่นตระหนกตกใจระคนโกรธเดือดดาลในขณะที่ยังไม่ทันคิดว่าต่อไปจะถูกกักตัวอย่างไร ที่เหนือศีรษะก็มีสายลมพัดโชยอ่อนๆตามด้วยแสงสีทองสายหนึ่งฟาดฟันลงมาราวกับสายฟ้าแลบ นักพรตผู้นี้ส่งเสียงร้องออกมาดังลั่น ศีรษะก็ถูกแสงสีทองฟันฉับและกลอกกลิ้งลงมาอย่างรวดเร็ว ร่างของฮาร์ลี่ปรากฏออกมาพร้อมกับสายลมพลันชูมือทั้ง2ขึ้นพร้อมกันโดยไม่พูดไม่จา เกิดเสียงฟ้าร้องดังสนั่นหวั่นไหว รัศมีโค้งสีทองผืนใหญ่ดีดสะท้อนออกมา กลายเป็นตาข่ายสีทองคลุมร่างของศพไร้หัวไว้ภายใน พร้อมกับเปล่งแสงสีทองวูบวาบด้วยอานุภาพที่น่าตื่นตระหนึ่งเป็นอย่างยิ่ง ฮาร์ลี่ส่งเสียงร่ายคาถาออกจากในทันที ทันใดนั้นเชือกเพลิงที่โอบล้อมซากศพก็เปล่งแสงเพลิงเจิดจ้าโดยพลัน เปลวเพลิงสีแดงฉานโถมทะลักออกมาทีละกองเพียงชั่วพริบตาก็ทำให้ร่างของศพกลายเป็นขี้เถ้าปลิวไปตามลม ทว่าเกือบจะในเวลาเดียวกันทารกวิญญาณของนักพรตที่ห่อหุ้มด้วยแสงสีขาวกลุ่มนี้ในมือของมันกวัดแกว่งใบมีดสีขาวไปมาดั่งใจนึกก็พุ่งทะยานออกจากเปลวเพลิงโดยคิดที่จะฉวยโอกาสหนีออกไปซึ่งผลลัพธ์คือหัวของมันกระแทกเข้ากับตาข่ายสีทองหลังจากสิ้นเสียงฟ้าร้องที่ดังขึ้นหลายระลอกตาข่ายสายฟ้าก็ดีดร่างของทารกวิญญาณกลับไปพลันเปล่งแสงสีทองสว่างพร่างประกายสายฟ้าก็ดีดสะท้อนไปมาและตาข่ายสีทองก็ระเบิดออกมาในที่สุดทันใดนั้นทารกวิญญาณก็สลายหายไปท่ามกลางรัศมีแสงสายฟ้าอันเจิดจ้าฮาร์ลี่ถอนหายใจเบาๆครารอบหนึ่งจึงค่อยหันหน้าไปมองอีกฝั่งอย่างเยือกเย็นส่วนชายชราแซ่หลงนั้นในตอนนี้ได้หนีไกลออกไป40 กว่าจ้างแล้วจึงค่อยควักเอาฉาบสีเขียว2 แผ่นออกมาจากข้างเอวขณะที่กำลังลังเลอยู่ว่าจะบุกเข้าไปโจมตีขนาบฮาร์ลี่หรือไม่นักพรตผู้นั้นก็ร่วงลงมาตายแล้วชายชราอดไม่ได้ที่จะรู้สึกจิตใจหม่นหมองหนาวเหน็บไปทั่วทั้งร่างเมื่อฮาร์ลี่กวาดสายตามาชายชราก็โบกมือข้างหนึ่งอย่างฉับพลันแสงสีเขียวเปล่งประกายวูบหนึ่งขอบอันแหลมคมของฉาบทรงกลมก็ฟันลงมาที่แขนตัวเองหลังจากที่แขนทรงเสียงดังปังก็ระเบิดออกมากลายเป็นหมอกโลหิตปกคลุมร่างของชายชราไว้ภายในตามด้วยเสียงแหลมและเศร้าสลดที่ดังก้องออกมาในขณะที่หมอกโลหิตห่อหุ้มร่างของชายชราแซ่หลงครู่หนึ่งก็กลายเป็นเงาโลหิตจางๆ
พวยพุ่งออกมาเพียงแค่ชั่วพริบตาเงาโลหิตนั้นก็ไกลออกไป100 กว่าจั่งด้วยความเร็วระดับนี้ก็ทำให้หานลี่รู้สึกตกตะลึงเป็นอย่างมากหานลี่รีตาทั้งสองลงขณะที่ใบหน้าแสดงถึงความลังเลเล็กน้อยเงาโลหิตนั้นก็หายไปในแสงอรุณโนไทยที่มีอยู่เต็มท้องฟ้าและไม่เหลือร่องรอยใดๆให้ตามได้อีกหานลี่เอามือลูบคางแล้วส่ายศีรษะใบหน้าแสดงความรู้สึกเสียดายออกมาดูเหมือนว่าคนผู้นี้จะยังมีอิทธิฤทธิ์บางอย่างอยู่จริงๆถึงขนาดรู้เคล็ดวิชาหลบหนีประหลาดที่คล้ายคลึงกับเคล็ดวิชาเงาโลหิตหลีกหนีทว่าเมื่อเป็นเช่นนี้เขาก็ไม่ยอมสิ้นเปลืองปราณเพื่อไล่ตามอย่างไม่ลดละอย่างไรก็ตามการมุ่งหน้าไปยังเมืองดาวจรัสฟ้าก็ยังเป็นเรื่องสำคัญอยู่เมื่อในใจคิดเช่นนี้เขาก็หันหน้าไปมองวิหกวิญญาณที่ยังคงถูกกักขังอยู่ในไม้8 วิญญาณพลันดีดนิ้วทีหนึ่งแสงกระบี่สีทอง1 สายก็พวยพุ่งออกมาล้อมรอบวิหกตัวนี้และผ่าร่างของมันเป็น2 ท่อนตายในที่สุดวิหกวิญญาณที่ถูกมนุษย์เลี้ยงดูด้วยหยดเลือดมาตั้งแต่ยังเล็กย่อมไม่สามารถถูกใครนำมาเลี้ยงให้เชื่องได้แม้แต่น้อยหานลี่จึงไม่คิดที่จะเก็บวิหกตัวนี้ไว้จากนั้นเขาก็กลายเป็นรุ้งสีเขียวสายหนึ่งพุ่งตรงไปยังเมืองดาวจรัสฟ้าคราวนี้เขาพุ่งทะยานด้วยพลังทั้งหมดหลังจากเวลาผ่านไปเพียงชั่ว1 ถ้วยชาลำแสงของเขาก็ฝ่าทะลวงอาคมต้องห้ามของเขตอาคมวายุอัคคีสถานฟ้าเข้าไปในเกาะยักษ์แล้วหานลี่ชะลอร่างเล็กน้อยหลังจากที่หยุดลงก็ชำเลืองมองไปยังเมืองดาวจรัสฟ้าที่อยู่ไกลๆครารอบหนึ่งเห็นเพียงกำแพงเมืองสูงใหญ่อย่างหาที่สุดมิได้ในตอนนี้กำลังถูกม่านแสงหนาทึบสีเขียวอ่อนปกคลุมอยู่1 ชั้นกลางอากาศสูงเหนือม่านแสงกลับมีแสงอรุณโนไทยสีเขียวแดงพุ่งชนม่านแสงอย่างไม่หยุดขณะที่ทั้ง2 สิ่งปะทะกันก็เกิดเสียงฟ้าร้องดังสะเทือนเลือนลั่นไปทั่วพื้นปฐพีติดต่อกันอย่างไม่ขาดสายหานลี่ขยับท่าทางเล็กน้อยก็พุ่งปราดไปยังเมืองดาวจรัสฟ้าอย่างไม่ลังเลเพียงแค่พุ่งปราดเปรียวไม่กี่รอบรุ้งสีเขียวก็มาถึงที่หน้าประตูเมืองทว่ากลับถูกม่านแสงสีน้ำเงินขัดขวางไว้ส่วนผู้บำเพ็ญเพียรวังดาราที่อยู่ด้านหลังย่อมสังเกตเห็นหานลี่ในตอนนี้อย่างแน่นอนหลังจากมีเสียงแหลมแสบแก้วหูดังออกมาระลอกหนึ่งก็ปรากฏผู้บำเพ็ญเพียรวังดาราจำนวน10 กว่าคนที่ส่วนสูงแตกต่างกันไปทั้งหมดต่างใช้สายตาจ้องมองหานลี่ด้วยความประหลาดใจไม่หยุดสุดท้ายแล้วก็คงจะบอกว่าหานลี่เป็นผู้บำเพ็ญเพียรของสมาคมดับดาราที่มาโจมตีอาคมต้องห้ามกระมังทว่าใหญ่จึงมีแค่คนเดียวที่เดินเข้ามาหากจะบอกว่าเป็นผู้ที่มีประวัติความเป็นมาคนอื่นแต่นับตั้งแต่ที่ถูกสมาคมดาราปิดล้อมไว้จะมีคนมาถึงนอกเมืองดาวจรัสได้อย่างไรด้วยอิทธิฤทธิ์เนตรวิญญาณของหานลี่แม้ว่าระยะห่างจะไกลสุดๆแต่ยังคงสามารถมองเห็นสีหน้าท่าทีของผู้บำเพ็ญเพียรที่อยู่บนประตูเมืองได้อย่างชัดเจนเขาไม่พูดอะไรพลันพลิกฝ่ามือคราวรอบหนึ่งแผ่นป้ายแขกผู้ทรงเกียรติของวังดาราที่ได้มาเมื่อปีนั้นก็ปรากฏขึ้นในมือเขาชูมือขึ้นแผ่นป้ายนั้นก็ลอยไปยังม่านแสงอย่างช้าๆและเมื่อถึงตรงหน้าม่านแสงก็หยุดลงแล้วลอยคว้างอยู่ตรงนั้นผู้บำเพ็ญเพียรที่อยู่บนประตูเมืองก็เกิดความชุลมุนวุ่นวายขึ้น
มีผู้บำเพ็ญเพียรที่ระดับพลังยุทธค่อนข้างสูงหลายคนหันมามองแผ่นป้ายนั้นไม่หยุดหนึ่งในนั้นก็มีคนที่สีหน้าเปลี่ยนไปยกใหญ่อย่างฉับพลันรีบหมุนกายแล้วหันไปคุยกับคนอื่นๆทันใดนั้นแต่ละคนต่างก็ปรากฏสีหน้าตื่นตะลึงขึ้นมีอยู่คนหนึ่งรีบควักเอาธงเขตอาคมออกมาจากอกเสื้อแล้วโบกไปยังม่านแสงสีน้ำเงินที่อยู่นอกเมืองหลายรอบม่านแสงเกิดการสั่นไหววูบหนึ่งแผ่นป้ายก็ส่งเสียงดังฟ้าวกลายเป็นแสงสีเหลืองดวงหนึ่งจมเข้าไปในม่านแสงเพียงไม่นานก็ทะลุออกมาอีกด้านหนึ่งราวกับม่านแสงได้กลายเป็นวัตถุไร้รูปก็มิป่านฮาร์ลี่จ้องมองทั้งหมดอย่างเยือกเย็นพลางลอยคว้างอยู่กลางอากาศเบื้องหน้าม่านแสงโดยที่ไม่กระดุกกระดิกในตอนนี้แผ่นป้ายขุนนางข้ามประเทศได้ถูกผู้บำเพ็ญเพียรบนประตูเมืองดูต่อกันเป็นทอดรอบหนึ่งคนเหล่านี้ก็เผยสีหน้าตื่นตระหนกตกใจและคนดีใจกันขึ้นมาในทันทีหนึ่งในนั้นมีคนชี้ไปทางฮาร์ลี่แล้วพูดอะไรบางอย่างจากนั้นก็ควักยันถ่ายทอดเสียงออกมาจากอกเสื้อหนึ่งแผ่นพลันสะบัดมือคลารอบหนึ่งก็กลายเป็นแสงเพลิงดวงหนึ่งผุยพุ่งเข้าไปในเมืองจากนั้นคนผู้นี้ก็ควักศาสตราอาคมที่คล้ายกับจานเขตอาคมแผ่นหนึ่งออกมาจากอกพลันไล่คาถาแล้วจิ้มไปหลายรอบทันใดนั้นก็เห็นปากของคนผู้นี้พูดขึ้นมาด้านนอกน่าจะเป็นอาวุโสใช่หรือไม่อาวุโสโกรธอย่าถือโทษตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์พิเศษพวกข้าไม่เคยพบหน้าจริงของอาวุโสมาก่อนจึงไม่เหมาะที่จะให้อาวุโสเข้ามาในเมืองตอนนี้ทว่าเราได้ส่งยันถ่ายทอดเสียงไปให้ท่านเจ้าวังแล้วเพียงไม่นานท่านเจ้าวังก็จะมาที่นี่ด้วยตนเองเสียงเหล่านี้ไม่ได้มาจากทางม่านแสงสีน้ำเงินแต่เชื่อมผ่านจานเขตอาคมแผ่นมันแล้วส่งเข้ามาในหูของฮาร์ลี่ฮาร์ลี่ยกคิ้วสองข้างขึ้นเขาแค่พยักหน้าลงเล็กน้อยแล้วเอามือสองข้างไขว้หลังยืนอยู่กับที่ไม่ขยับเขยื้อนเขาไม่ทันได้รอนานเพียงแค่เวลาผ่านชั่วหนึ่งมื้ออาหารสายรุ้งเจิดจ้า3 สายก็พุ่งทะยานออกมาจากในเมืองเพียงแค่แวบเดียวก็ร่อนลงมาที่ประตูเมืองในกลุ่มนั้นแบ่งเป็นชาย2สตรี1มีเพียงสตรีผู้นั้นที่ยืนอยู่ตรงกลางส่วนอีก2 คนก็ยึดถือสตรีผู้นี้นำหน้าเป็นหลักสตรีผู้นี้มีใบหน้างดงามเป็นอย่างยิ่งทั้งยังทำให้ฮาร์ลี่รู้สึกคุ้นหน้าอย่างผิดปกติที่แท้ก็เป็นหลิงอี้หลิงที่เปลี่ยนเป็นชุดของสตรีชาย2 คนแบ่งออกเป็นผู้บำเพ็ญเพียรชุดเหลืองท่าทางน่าจะอายุราว30 กว่าปี1 คนและชายชราผมเผ้าหนวดเคราสีขาวอีก1 คนทั้ง3 คนกำลังยืนอยู่บนประตูเมืองและรีบหันมองไปทางฮาร์ลี่ในทันทีผู้บำเพ็ญเพียรรักษาประตูที่เหลือจึงต้องตามมาอย่างช่วยไม่ได้และไม่กล้าสูดหายใจแรงแม้แต่น้อยเป็นสหายหาญจริงๆด้วยเยี่ยมไปเลยข้าคิดว่าเขาจะมาไม่ได้เสียแล้วทุกคนรีบเปิดอาคมต้องห้ามออกให้พี่หาญเข้าเมืองได้หลิงอี้หลิงกรอกดวงตาอันสวยหยาดเยิ้มคราวรอบหนึ่งก็แสดงสีหน้าตื่นเต้นออกมาจึงรีบหันไปกำชับผู้บำเพ็ญเพียรคนอื่นๆในทันทีท่านเจ้าวังแบบนี้ไม่น่าดีนะขอรับคนผู้นี้เชื่อถือได้จริงหรือหากเป็นคนที่สมาคมดับดาราส่งมาปลอมตัวจะยุ่งยากไปกันใหญ่นะขอรับผู้บำเพ็ญเพียรชุดเหลืองแสดงสีหน้าลังเลพร้อมกับกล่าวคำเตือนดูเหมือนจะไม่รู้สถานะที่แท้จริงของฮาร์ลี่วางใจได้ไม่ใช่ตัวปลอมหรอกที่จริงแล้วแผ่นแขกผู้ทรงเกียรตินี้ทำมาเป็นพิเศษทั่วทั้งโลกมีแค่ชิ้นเดียวเท่านั้นอีกทั้งด้วยอิทธิฤทธิ์ของอีกฝ่ายมหาสมุทรดาวไม่มีใครสามารถสู้กับเขาเพียงลำพังแล้วแย่งชิงสมบัติของคนคนนี้ได้หลิงอี้หลิงพูดพลางสายหน้าได้ยินหลิงอี้หลิงกล่าวเช่นนี้ผู้บำเพ็ญเพียรชุดเหลืองก็ไม่ได้พูดอะไรต่อเพียงแค่พยักหน้าช้าๆเท่านั้นเมื่อผู้บำเพ็ญเพียรที่เฝ้าประตูเหล่านั้นเห็นดังนี้ก็ไม่ลังเลอีกต่อไป
แต่ละคนรีบหยิบธงเขตอาคม1 ก้าน และจานเขตอาคม1 ใบออกมาจากข้างเอวของตัวเองในทันที แล้วโยนศาสตราอาคมในมือของตัวเองออกมาพร้อมเพรียงกัน แสงอรุโนไทยหลากสีก็ปรากฏขึ้น แล้วจมเข้าไปในม่านแสงที่หน้าประตูเมือง